5 สัญญาณเตือนที่กำลังบอกว่าลูกเรากำลังขาดสารอาหารคุณพ่อคุณแม่ต้องใส่ใจมากๆเวลาที่ลูกของเราเนี่ยขาดสารอาหารเพราะมันจะส่งผลต่อการพัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองโดยตรงนะครับแล้วมันจะมีสัญญาณเตือนอะไรจากร่างกายของลูกเราบ้างอันที่1ครับมีอาการซึมเศร้าไม่ล่าเริงอันที่2ผมร่วงครับอันที่3ผิวหนังแห้งเป็นขุยครับอันที่4ตัวเล็กน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ปกติอันที่5สมาธิสั้นและนี่คือ5สัญญาณเตือนที่ลูกเรากำลังขาดวิตามินแร่ธาตุรวมถึงโปรตีนโปรไบโอติกที่สำคัญนะครับก็จะส่งผลต่อร่างกายโดยตรงดังนั้นพ่อคุณแม่นะครับหมั่นให้ลูกเราเนี่ยทานอาหารให้ครบ5 หมู่แล้วใครบ้างครับที่มีลูกมีอาการแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมนะครับ